เกาะสุลาเวสีประเทศอินโดนีเซียคือสถานที่อันงดงามและแสนพิเศษเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และโบราณสถานที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่นี่มีประชากรกว่า100กลุ่มชาติพันธุ์และภาษาอาศัยอยู่ร่วมกันแม้จะมีประเพณีและความเชื่อที่แตกต่างแต่ก็มีความเข้าใจลึกซึ้งร่วมกันว่าชีวิตเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันอย่างไม่ขาดสายในคลิปนี้อับดุลไททูบจะนำเสนอเรื่องราวของเกาะสุลาเวสีเกาะมหัศจรรย์ที่เป็นทั้งบ้านของสัตว์หายากทำศิลปะโบราณอายุกว่า 50,000 ปีไปจนถึงพิธีกรรมชุมชนที่ผูกพันกับอดีตยาวนานหลายพันปีเกาะสุลาเวสีในอินโดนีเซียเป็นหนึ่งในสถานที่ด้านธรรมชาติและวิวัฒนาการที่น่าทึ่งที่สุดในโลกเกาะรูปร่างคล้ายดาวทะเลนี้ตั้งอยู่ในเขตวัลลาเซียซึ่งเป็นจุดรอยต่อระหว่างแผ่นดินเอเชียและออสเตรเลียทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพที่ไม่เหมือนใครโดยมีสายพันธุ์เฉพาะถิ่นในอัตราส่วนที่สูงมากทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกว่า 98% นก 1 ใน 3 และสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเกือบ 80% ที่พบเฉพาะในภูมิภาคนี้ความลึกลับทางวิวัฒนาการของเกาะนี้มาจากประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อนซึ่งเกิดจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลก3แผ่นได้แก่แผ่นยูเรเซียอินโดออสเตรเลียและแปซิฟิกเหตุการณ์นี้ทำให้เกาะแยกตัวและสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการวิวัฒนาการแบบแยกเดี่ยวส่งผลให้เกิดสัตว์ที่มีลักษณะผิดปกติและการปรับตัวที่ไม่พบที่อื่นนักวิทยาศาสตร์อย่างอัลเฟรด รัสเซล วอลเลซผู้ค้นพบเส้นวอลเลซได้เรียกสุลาเวสีว่าเกาะผิดปกติเพราะมีสัตว์จากทั้งสองทวีปผสมกันเช่นลิงโลกเก่าและสัตว์มีถุงหน้าท้องอาศัยอยู่ร่วมกันธรรมชาติของสุลาเวสีเต็มไปด้วยระบบนิเวศที่หลากหลายตั้งแต่ป่าฝนเขตร้อนชื้นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นไปจนถึงสามเหลี่ยมปะการังศูนย์กลางความหลากหลายทางทะเลของโลกที่ครอบคลุม6 ล้านตารางกิโลเมตรมีปะการัง 30% ของโลกรวมถึงเต่าทะเล6 ใน 7 ชนิดนอกจากนี้ยังมีป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งทำหน้าที่ด้านระบบนิเวศเช่นป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งและกักเก็บคาร์บอนอีกทั้งยังมีภูมิประเทศแบบคาร์สหรือภูเขาหินปูนที่ถูกกัดเซาะสร้างถ้ำและภูมิทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งช่วยให้เกิดการแผ่กระจายวิวัฒนาการในกลุ่มสัตว์ที่เคลื่อนย้ายได้น้อยทำให้เกิดสปีชีส์ที่ปรับตัวเฉพาะเจาะจงเช่นค้างคาวปลาน้ำจืดและหอยทากในด้านวิวัฒนาการสุลาเวสีเป็นปริศนาที่ท้าทายนักวิทยาศาสตร์เพราะการแยกตัวของเกาะในยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายซึ่งทำให้ระดับน้ำทะเลต่ำลงได้เชื่อมเกาะนี้กับแผ่นดินออสเตรเลียนิวกินีและแทสเมเนียนี่อาจจะเป็นเส้นทางสำหรับมนุษย์โบราณที่เดินทางมาถึงเกาะเมื่อกว่า1 ล้านปีก่อนโดยมีการพบเครื่องมือหินในแหล่งโบราณคดีสำคัญอย่างคาเบงเกและตาเลปูซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับโฮโมอิเล็กตัสหรือเดนิโซแวนหนึ่งในสัตว์ที่น่าทึ่งที่สุดคือบาบิรูซาหรือหมูกวางซึ่งมีเขี้ยวโค้งงอขึ้นไปเจาะผิวหนังบนจมูกเขี้ยวคู่บนมักโค้งกลับมาหาผิวหนังทำให้ดูแปลกประหลาดสัตว์นี้พบเฉพาะในสุลาเวสีและเกาะใกล้เคียงอาศัยในป่าฝนเขตร้อนแต่กำลังถูกคุกคามจากการล่าและสูญเสียที่อยู่อาศัยเชื่อกันว่าการปรับตัวของเขี้ยวนี้ใช้ในการต่อสู้หรือแสดงสถานะทางเพศอันเป็นผลจากวิวัฒนาการแบบแยกเดี่ยวถ้ำลอมบอกปาดินดิ้งคือถ้ำฝังศพศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า700ปีบนเกาะสุลาเวสีถ้ำนี้เกี่ยวข้องกับชาวโทราจากลุ่มชาติพันธุ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องมุมมองอันเป็นเอกลักษณ์ต่อความตายและชีวิตหลังความตายชาวโทราจามองว่าความตายไม่ใช่จุดจบแต่เป็นกระบวนการที่ต้องให้เกียรติดูแลและเฉลิมฉลองร่วมกันพิธีกรรมของโทราจามักเกี่ยวข้องกับพิธีศพที่ซับซ้อนรวมถึงการขุดศพบรรพบุรุษขึ้นมาทำความสะอาดและเฉลิมฉลองสะท้อนถึงความเชื่อในความต่อเนื่องของผู้ตายในชุมชนความเชื่อนี้กำหนดพิธีกรรมและการปฏิสัมพันธ์กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างถ้ำแห่งนี้เกาะนี้เป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์และภาษามากกว่า100กลุ่มโดยชาวโทราจาเป็นกลุ่มที่โดดเด่นในพื้นที่ทางใต้ประเพณีของพวกเขารวมถึงการใช้ถ้ำศักดิ์สิทธิ์แสดงให้เห็นถึงมุมมองโลกที่ชีวิตและความตายเชื่อมโยงกันถ้ำลอมบอกปาดินดิ้งจึงเป็นมากกว่าสุสานแต่ยังเป็นตัวแทนของการเชื่อมโยงบรรพบุรุษเข้ากับปัจจุบันหลุมศพทารกในต้นไม้หรือ Baby Tree Grave เป็นประเพณีฝังศพแบบเก่าแก่ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวโทราจา
โดยเฉพาะในหมู่บ้านคัมบีราประเพณีนี้คือการฝังศพทารกที่เสียชีวิตก่อนฟันขึ้นไว้ภายในต้นไม้ที่ยังมีชีวิตซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการกลับคืนสู่ธรรมชาติประเพณีนี้สงวนไว้สำหรับทารกที่ถือว่ายังบริสุทธิ์และไร้บาปโดยเฉพาะต้นไม้ที่มีน้ำยางสีขาวคล้ายน้ำนมแม่จะถูกมองว่าเป็นรูปแบบการป้องกันในกระบวนการนี้กระบวนการฝังศพเริ่มต้นหลังทารกเสียชีวิตโดยจะเลือกและเตรียมต้นไม้ที่เหมาะสมต้นทาราได้รับความนิยมเพราะน้ำยางสีขาวที่เป็นสัญลักษณ์ของการเลี้ยงดูนอกจากนี้ต้นขนุนยังเป็นที่ต้องการเพราะเนื้อในที่นุ่มคล้ายกระดูกอ่อนของทารกสถานที่ฝังศพเป็นช่องตื้นที่ขุดเข้าไปในลำต้นโดยทารกจะถูกห่อด้วยเฟิร์นและวางลงในช่องโดยไม่มีฝาครอบจากนั้นใช้เปลือกต้นปาล์มห่อรอบทางเข้าเหมือนประตูตำแหน่งของหลุมศพมักอยู่ด้านตรงข้ามบ้านพ่อแม่เมื่อฝังแล้วต้นไม้จะเติบโตโอบล้อมสถานที่ฝังศพไว้ตามธรรมชาติทำให้ทารกถูกรวมเข้ากับการเติบโตของต้นไม้แม้จะไม่ทราบแน่ชัดว่าประเพณีนี้มีมานานเท่าใดแต่การฝังศพในต้นไม้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อกว่า50 ปีที่แล้วปัจจุบันป่ารอบหมู่บ้านจึงยังคงเต็มไปด้วยต้นไม้เก่าแก่เหล่านี้ซึ่งยังคงได้รับการดูแลในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมตัวอย่างภาพเขียนในถ้ำแบบเหมือนจริงที่เก่าแก่ที่สุดในโลกถูกค้นพบในเกาะสุลาเวสีโดยทีมนักวิทยาศาสตร์จากออสเตรเลียและอินโดนีเซียภาพดังกล่าวคือภาพหมูป่าและมนุษย์3คนลักษณะคล้ายคนจริงซึ่งมีอายุอย่างน้อย 51,200 ปีเก่ากว่าภาพมือที่เคยพบในถ้ำซุมปังบีตาถึง 5,000 ปีการค้นพบนี้ได้ผลักเส้นเวลาแห่งความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ยุคแรกให้ย้อนกลับไปไกลขึ้นและแสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีศักยภาพในการคิดเชิงนามธรรมและการเล่าเรื่องมานานกว่า 50,000 ปีสถานที่ในสุลาเวสีซึ่งมีระบบถ้ำหินปูนที่อนุรักษ์ภาพวาดได้ดีทำให้เกิดการค้นพบนี้และท้าทายสมมติฐานเดิมที่ว่าศิลปะเริ่มต้นในยุโรปโดยชี้ว่าอาจเริ่มในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้วารุกาคือสุสานหินหรือโลงศพเหนือพื้นดินแบบดั้งเดิมที่ใช้โดยชาวมินาฮาซาในภาคเหนือของเกาะสุลาเวสีสุสานเหล่านี้ทำจากหินประกอบด้วยส่วนบนที่มีสันนูนคล้ายหลังคาและส่วนล่างรูปกล่องสี่เหลี่ยมออกแบบมาเพื่อเก็บศพผู้ตายในท่านั่งประเพณีการใช้วารุกาเริ่มต้นราวศตวรรษที่ 9 หรือประมาณ 1,200 ปีก่อนโดยชาวมินาฮาซาเปลี่ยนจากวิธีดั้งเดิมที่ห่อศพด้วยใบปาล์มและใส่ในโลงไม้มาใช้สุสานหินแทนก่อนหน้านั้นชาวมินาฮาซาเชื่อว่าบรรพบุรุษมาจากทางเหนือจึงวางศพในท่านั่งหันหน้าไปทางเหนือในท่าที่คล้ายทารกในครรภ์เพื่อสื่อถึงการกลับสู่กำเนิดใหม่ประเพณีนี้ดำเนินต่อมาจนถึงปี 1828 เมื่อทางการอาณานิคมดัชสั่งห้ามใช้วารุกาเนื่องจากกลัวการแพร่ระบาดของไทฟอยด์และอหิวาตกโรครวมถึงการเข้ามาของศาสนาคริสต์ที่ส่งเสริมการฝังใต้ดินแม้ประเพณีโบราณนี้จะเสื่อมถอยไปแต่วารุกาก็ยังคงเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญและได้รับการอนุรักษ์เป็นมรดกวัฒนธรรมในปี 1995 วารุกาเคยถูกเสนอชื่อเป็นมรดกโลกของยูเนสโกแต่ถูกถอนชื่อออกในปี 2015 เนื่องจากยังไม่ผ่านเกณฑ์ด้านการจัดการอนุรักษ์อย่างไรก็ตามสำหรับชาวมินาฮาซาวารุกายังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดเรื่องราวจากรุ่นสู่รุ่นส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ